กาละครั้งหนึ่งนานมาแล้วยังมีโรงเรียนประจำหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่ได้เรื่องลือกันว่ามีสาวสวยอยู่คนหนึ่งที่ไผๆได้เห็นแล้วก็ต้องได้แงนข้อกลับมามองเฮ้มาเคยแน่แม่ก็บอก และนั่นแหละครับทั้งเหมือนในห้องเรียนห้องนี้พากันหันมามองที่ผู้หญิงคนเดียวนั่นก็คือน้องปอบสาวที่สวยที่สุดในโรงเรียนครับสวยที่สุดสวยจนง้อตายควายลมสวยจนต้องนุ่มๆมาลุ่มตุ้มตอมดังกับแมงวันต้อมอึครับสิมากหรือบ่มากฮะใหญ่เขาจะขึ้นได้เว้ยอย่างน้อยๆก็แนมหน้ากันเบิ่งแน่นะแต่ดูท่าที่เบิ่งแล้วน้องปอบก็บ่สนใจไปเลยเพราะว่าน้องปอบมีคนในใจเขาอยู่แล้วครับจ้อยผู้ยากจนหน้าตาคมทรงผมช่ำเฉยนุ่งแต่สกัดขาดแต่บาดใจสาวๆโดยเฉพาะน้องปอบที่พวกเขาเคยรู้จักกันมาตั้งแต่อย่างน้อยจ้อยเจ้าคือแก้เลขผิดอีกแล้วนี่จะหูบ่ว่า2 คูณ 2เป็น4อีโธ่น้องปอบนี่มันบ่แม่นสูตรเลขบวกแต่นี่คือสูตรแก้เลขผิดพิสิทธิ์ใจเพื่อให้น้องปอบมาสอนและจอยก็จะได้อยู่ใกล้น้องปอบไปนั่นนะจะเป็นสวยหมายความว่าจะไหนเนี่ยก็เป็นคิดดีคิดอันละนั่นแหละครับทั้งว่าจอยจะยากจนแถมยังมีหน้าตาสามเชยแต่จอยมีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือมุกเสียวเกี่ยวสาวและเมื่อไผโดนจอยหยอดเข้าไปแล้วก็จะหลงแทบจะหาทางกลับบ้านบ่เจอตัดภาพมาที่มุมหนึ่งของหลังโรงเรียนก็ได้มีชายผู้หน้าโหดทรงผมเก่าอยู่คนหนึ่งเขากำลังมองมาที่จอยและปอบพร้อมกับกัดแขวด้วยความโมโหโตโสเหมือนกับว่าเขากำลังอิจฉาจอยที่จอยได้ใกล้ชิดอยู่กับปอบมือของเขากำกระป๋องแน่นและบีบมันสุดแรงแล้วเอ่ยคำอุทานออกมาว่าเป็นหยังคือเป็นมักจอยเป็นหยังคือบ่แม่นเฮาที่มีพร้อมทุกอย่างเฮ้ยเขาคือแฮนซัมครับในอดีตเขาเคยมีปมย้อนกลับไปในวัยเด็กของเขาในขณะที่แฮนซัมกับลังยางเหรียญอยู่เขาก็ได้ล้มลงและห้องโอ้ออกมาสุดแรงและเจ็บปวดรวนเล่ามากที่เดินมืนกวยแต่ว่าสายตาของทุกคนที่มองมากับบ่มีไผสนใจแฮนซัมเลยทั้งว่าเขาสิห้องแห้งซำใดก็ตามแต่ว่าครับก็ได้มีผู้หญิงคนหนึ่งนั่นก็คือน้องปอบเขาได้ยืมมืออันบอบางไปหาแฮนซัมบ่หลังเล่ครับใส่มืออันหยาบก้านจับเข้าไปที่มือของปอบและลุกขึ้นทันทีซัมบ่นำน้องปอบยังให้พาเช็ดหน้าลายดอกไม้ให้แฮนซัมอีกด้วยในครั้งนั้นเฮ็ดให้แฮนซัมตึงตาตึงใจจนน้ำมูกไหลออกจากโพรงจมูกทั้ง2 รูและนั่นแหละครับจึงเป็นเหตุให้แฮนซัมมากน้องปอบตั้งแต่อย่างน้อยจนถึงตอนนี้แต่ปัญหาก็คือปอบมีคนของใจอยู่แล้วนั่นก็คือจอยจักมือคอยต้องเอาเจ้ามาเป็นเมียคอยให้ได้แฮนซัมหันหลังหนีด้วยความโมโหและปฏิญาณกับตนเองว่าสักวันปอบต้องเป็นของเขาและเวลาก็ล่วงเลยมาเป็น10 ปีครับพวกเขาทั้งหลายก็เฮียนจบหมดแล้วแต่เส้นทางเดินของพวกเขาสั่งต่างกันดังผ้ากับเหวแฮนซัมเรียนจบมากก็ได้มาเฮ็ดเวียกแทนพ่อครับเขาเป็นเจ้าของโรงสีขนาดใหญ่ฐานะจึงร่ำรวยมากเขามีทั้งรถมีทั้งบ้านเขามีทุกอย่างครับแต่เขาก็บ่เคยคิดที่จะเปลี่ยนทรงผมของเขาเลยตัดภาพมาที่จอยก็ได้รับมรดกต่อจากพ่อเช่นกันครับแต่ด้วยฐานะที่ต่างกันจอยจึงได้แค่ขับรถไถหน้าเพื่อหว่านก้าและปลูกเขาเพื่อเอาเขาไปสีในโรงสีของแฮนซัมแต่ถึงฐานะของพวกเขาจะต่างกันปานนี้น้องปอบก็ยังอยู่เคียงข้างจอยบ่ได้เลือกแฮนซัมที่มีทุกอย่างความร่ำรวยความสุขสบายคนคือมักจอยมันดีกว่าข่อยบ่อนใดมุกเสียวเหรอเฮ้อเฉยชิบหายยุคนี้เขาบ่ใส่มุกเสียวเกี่ยวสาวแล้วแต่เขาจะใส่วิธีนี้แทนในเมื่อเงินต้าซื้อใจปอบบ่ได้แฮนซัมจึงวางแผนเป็นพระเอกโดยจะใส่งูเขียวแขวเหยินเป็นโจรปล้นนางเอกและแฮนซัมก็จะปลอมตัวเป็นพระเอกเขาไปช่วยนางเอกแทนงูตัวนี้ตัดแขวเรียบร้อยแล้วพวกเองจงเอาไปปล่อยใส่หนองยาหยีของข้าแล้วข้าก็จะไปช่วยเธอโอ้แผนจะเป็นสัวโน่นน่ะเนาะครับได้ครับตัดแขวกูหาป้ามึงตีเมื่อคิดแผนได้แนวนั้นพวกเขาก็เริ่มปฏิบัติการทันทีโดยที่ระหว่างน้องปอบย่างมาตามทางแฮนซัมก็รีอยู่ที่พุ่มไม้ข้างหน้าเขารอที่จะให้คำสั่งปล่อยงูแขวเหยินออกไปเมื่อเห็นว่าทุกอย่างกำลังโอเคแฮนซัมก็ให้สัญญาณลูกน้องทันทีโอเคปล่อยเลยหัวหน้าสั่งแล้วโยนติหมอสั่งมาแล้วปล่อยเสียงงูตกลงพื้นดังตุบจึงเฮ็ดให้น้องปอบหยุดนิ่งไปแต่พอปอบมองลงมา
เขาก็เห็นงูแขวเหยินกำลังเบ่งล่างสามใจเขาเพื่อประกาศว่าที่นี่ไผใหญ่ ไปเขาอ่ะ น้องปอบเห็นแบบนั้นเขาก็ห้องออกมาด้วยความกลัวอย่างรุนแรงและในระหว่างที่น้องปอบกำลังตกอยู่ในอันตรายแฮนซัมก็เตรียมทาที่จะออกไปแสดงตัวเป็นพระเอกแต่ทันใดนั้นพระเอกตัวจริงก็มาถึงจอยขับรถตอกผ่านไม่เห็นเขาบอล่อสาครับกำมัดกระโดดซัดเข้าไปที่งูนั่นทันทีจนตัวของงูกระเด็นหายวับออกไปไม่จริงเป็นไปบ่ได้แฮนซัมโคตรนายครับเขาอุตส่าห์จัดฉากอยากเป็นพระเอกแต่สุดท้ายคนที่ได้คะแนนไปก็เป็นจอยคนที่บังเอิญผ่านมาระวังงูในเด้อปอบเด้อแถวนี้มันงูเยอะเลิฟอยู่ที่ไปแต่น้องขี่รถตอกกับพี่เดี๋ยวพี่สิไปส่งจอยและปอบขับรถตอกออกไปปอบก็ยิ้มเขินอย่างมีความสุขถึงว่ารถนั่นจะสั่นไปเล็กน้อยแต่ก็ทำอากาศได้ดีมากแฮนซัมก็ได้แต่มองพวกเขาทั้งสองคนมีความสุขแผนของเขาเละตุ่มเปแต่ว่านี่มันก็เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้นพอคนอย่างแฮนซัมบ่ยอมแพ้ไผง่ายๆวันต่อไปแฮนซัมได้ให้ลุงน้องมาจ่อย่างรถปอบเพื่อหวังให้ปอบขึ้นรถกลับบ้านไปกับเขาในเวลาบ่ายๆแดดจ้ามากๆน้องปอบต้องจุ้งรถกลับบ้านด้วยความหอบเหนื่อยแฮนซัมที่จอบเบิ่งอยู่ใกล้ๆเห็นว่าเวลาเหมาะสมแล้วเขาก็เปิดแอร์รถอย่างเย็นช่ำล่อน้องปอบขึ้นรถอย่างใจเย็น มาขึ้นรถกับพี่แม่น้องสาวแอร์รถพี่เย็นนะอย่าไปขี่รถอีต๊อกตากแอร์ธรรมชาติกับไว้จ่อยเลยแฮนซัมพูดพร่ำเพ้อและหวังว่าน้องปอบคงจะขึ้นรถกับเขาบ่หล่อซ่าเขาเกี้ยรถถาแต่แล้วความบังเอิญหอบสองกับมาถึงเอาน้องปอบรถหัวอ้าวปอบรถถีบเจ้าเป็นอะไรยาเครื่องพิษสตาร์ทไม่ติดเลยทันทีที่เห็นรถน้องปอบรั่วจอยกระโดดลงรถและแบกรถน้องปอบขึ้นรถตนเองทันทีแบบม่านแม่นแบบสุภาพบุรุษและนี่ก็เป็นการเอาชนะใจน้องปอบในวิธีที่จอยบ่ได้ตั้งใจอีกครั้งนั่นแหละครับไอ้หนุ่มทรงผมเก่าตกกระใจและก้ามข้างอีกครั้งเขาคิดบ่ถึงเลยว่าครั้งนี้จะเจอจอยอีกครั้งปอบแนมบึกจอยโดยสายตาที่เปลี่ยนไปมากเหมือนจะปลื้มจอยเขามากๆต่างจากแฮนซัมทั้งแฮนซัมจะจอดรถขวางทางน้องปอบกับบ่ใช่ตามองทั้งเขาจะมีรถกระบะคันหรูราคาแพงส่ำใดแต่มันก็บ่สามารถเฮ็ดให้แฮนซัมล่อขึ้นได้เลยเส้นเดียวกับทรงผมของเขาเฮ้ยปากจอยเอ็งช่างเกินมากคัดใจกูจริงๆข่าวนี้ข้าจะบ่เล่นบทพระเอกอีกแล้วกูจะเล่นบทตัวร้ายให้มึงดูฮัลโหลเอ็งไปแฮกระบบสัญญาณรถอีต๊อกให้ทีเมื่อรถมันหยุดเราจะดักรอมันแล้วสั่งสอนมันสักหน่อยเมื่อการเล่นบทพระเอกบ่เหมาะสมกับแฮนซัมอีกต่อไปแฮนซัมจึงบ่ทนอีกต่อไปครับเขาสั่งให้ลูกน้องแฮกสัญญาณเครือข่ายรถอีต๊อกเพื่อให้จอยแยกทางกับปอบและพวกเขาก็จะได้สั่งสอนจอยแบบเต็มระบบเวลาผ่านไปได้ระยะหนึ่งตาเว้นก็เริ่มตกดินครับฟ้าเริ่มมืดลงท่านใดนั้นรถของจอยก็หยุดขึ้นทันทีโดยที่บ่ฮู้สาเหตุเฮ้ยจอยพยายามเข้าเกียร์สตาร์ทรถอีกครั้งแต่มันก็บ่สามารถสตาร์ทขึ้นได้เลยบ้าหรือว่าน้ำมันหมดบ่วะเกิดอีหยังขึ้นพี่ก็คือที่เห็นนี่แหละน้องคือว่าน้องอาจจะย่างกลับเองได้บ่อีกจักหน่อยก็หอดเฮือนน้องแล้วเดี๋ยวอ้ายสิกลับไปซื้อน้ำมันก่อนจะอ้ายระวังโตในเด้อนี่ก็มืดแล้วอุ้ยน้องปอบเป็นห่วงจ้าน้องจอยรีบเดินด้วยความเร็วมุ่งหน้าตรงไปซื้อน้ำมันแต่เมื่อยางไปได้บ่นานเท่านั้นแหละครับลูกสมุนของแฮนซัมก็โผล่หน้าออกมาจากพุ่มไม้ทันทีพวกเขาระดมตีนถีบจอยยางบ่ย่างเลยทำเอาจอยล้มนอนกองกับพื้นสภาพเจ็บปวดรวดร้าวแทบทนบ่ไหวครับท่านใดนั้นแฮนซัมก็ย่างยิ้มมาด้วยความสาใจมึงเลิกยุ่งกับน้องปอบซะน้องปอบคือของกูอย่าให้ข้าต้องใช้กำลังไปมากกว่านี้นี่คือการเตือนครั้งที่1ห้ามมีครั้งที่2ตายฮะไม่นะพี่จอยเฮ้ยหยุดก่อนพวกเจ้าตีจอยเฮ็ดหยังพี่แค่มันมาหาเรื่องพี่ก่อนน่ะก็หกฉันเห็นเต็ม2 ตาว่าพวกเจ้าเฮ็ดหยังจอยไปก็พี่รักปอบนี่เหรอความรักจากพี่
การทำร้ายคนที่ไม่มีทางสู้เนี่ยนะจื้อไว้ได้แฮนซัมปอบบ่มีวันหักคนสันดานเสียอย่างพี่ มันจะบ่มีวันเป็นไปได้ เลิกยุ่งกับปอบซะและเลิกยุ่งกับพี่จอยด้วย นั่นแหละครับแฮนซัมถือขีดเส้นหักอย่างรุนแรงปอบปฏิญาณคำเว้าของตนว่าชาตินี้จะบ่สามารถหักแฮนซัมได้แถมยังเกลียดแฮนซัมเขาแก้นกระดูกดำแฮนซัมต้องยื่นตัวแข็งทื่ออับอายต่อหน้าลูกน้องทั้งสองคนที่มองดูเขาด้วยความสมเพช โอไปใต้ตนในนอคนบ่สมหวังแถมยังถือปฏิเสธครั้งที่18,000บอกแล้วว่าอย่าสิเฮ็ดทรงผมจัสตินบีเบอร์ใจมันมักเนาะ จัสตินบีเบอร์บ้านมึงเป็นแน่นี่จิ เอาก็จัสตินบีเบอร์บ้านเฮาเด้เนาะเวลาล่วงเลยมาจนถึงตอนเด็กพวกเขาทั้งสองคนมานั่งริมของสภาพของจอยดูบ่ได้เลย แต่ก็ยังดีที่มีปอบรักษาแผลให้เจ็บหลายบ่พี่ กะบ่เท่าไหร่ดอกน้องแต่มันเจ็บตรงที่อ้ายบ่มีหยังสู่เขาได้เลยจอยจมตัดท่อกับตนเองที่เขาสู่แฮนซัมบ่ได้เลยทั้งพละกำลังและเงินทองแต่เขาก็อยากปกป้องปอบและนั่นจึงให้เขาตัดสินใจหยิบน็อตสีทองออกมาจากกระเป๋าของเขาและได้เว้ากับปอบออกไปว่าไอ้บ่มีเงินซื้อแหวนทองให้แต่ไอ้มีสิ่งนี้มันคือน็อตตัวเมียของรถอีตอกพี่นั่งขัดมันทั้งคืนน็อตตัวเมียมันย่อมเคียงคู่กับน็อตตัวผู้เสมอถ้าหากขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งรถไถพี่ก็วิ่งไปบ่ได้พี่เองก็ขาดปอบบ่ได้เช่นกันเป็นแฟนกับพี่ตะปอบด้วยคำคมที่ออกมาจากใจของจอยทำว่าปอบน้ำตาล่วงไหลถึงว่าจอยจะบ่มีเงินทองแต่จอยก็มีคำคมที่ราคาแพงซึ่งมันออกมาจากใจของเขาที่แท้จริงเป็นก็เป็นจ้ะพี่ปอบตกลงเป็นแพนกับจอยจึงสวมแหวนน็อตตัวเมียให้ปอบเขาย่างจังทั้งสองคนสวมกอดกันพร้อมกับสัญญาลักษณ์ของน็อตตัวเมียที่จอยให้ปอบแต่ตัดภาพไปที่อีกมุมหนึ่งของห้วยหนองของบึงได้ปรากฏเห็นชายหน้าโหดคนหนึ่งนั่นก็คือแฮนซัมเขาได้เห็นได้พังเรื่องทุกอย่างหัวใจเขาแทบแหลกสลายเขาอุยปุยแต่โดยความที่นิสัยอันดื้อด้านของเขาแฮนซัมคงบ่ปล่อยให้น้องปอบหลุดมือไปได้ง่ายๆหักกันมากแม่นบ่ได้ในเมื่อข่อยใส่ใจซื้อบ่ได้งั้นก็เอาเงินซื้อไปซะเลยแฮนซัมเหลืออดเหลือทนเขาจึงหยิบมือถือรุ่นราคาแพงที่สุดในโลกโทรสายต้องไปหาพ่อของเขาป้าเตรียมเงินสดกับสัญญาหนี้ของกำนันแย้มไว้วันพรุ่งนี้เฮาสิไปท่วงหนี้แล้วเอาลูกสาวมันมาคัดดอกฮะเอาจักสั่นเลยบ่ลูกได้บ่จะได้เสียก้าเมื่อได้ยินคำสั่งจากลูกก็ทำตามคำสั่งทันทีเพราะว่าลูกก็ได้เลือดพ่อมานิสัยของพ่อและลูกจึงคือกันการตัดสินใจกันเลยคือกันแฮนซัมแนมเบิกปอบด้วยแววตาอันเซ็กซี่เบิ่งบอกถึงความอ่านกินของเขาว่าปอบต้องเซ็ตเขาแน่นอนเศร้าวันถัดไปในบ้านกำนันแย้มก็ได้ยินเสียงของรถกระบะคันหรูแล่นเข้ามาแฮนซัมและเสียก้าลงจากรถมาพร้อมถือถุงเงินและสัญญาหนี้ยังบ่ทันฮอดกำหนดเลยคือเปล่ามาแต่ว่าจะเอาเงินจะใช้ไปให้ล่ะเนี่ยกำนันแย้มเห็นแบบนั้นก็แทบหัวใจล้นไปถึงตะตุ่มค่ะเพราะตนบ่ได้มีเงินมากมายเอียงเลยขณะที่ซื้อน้ำปลาก็ยังเส้นเขาเสียก้าบ่พูดพร่ำทำเพลงครับวางเงินจำนวนปึกหนึ่งลงในจานอาหารทำเอากำนันแย้มอ้าปากค้างดีใจคิดว่าเสียก้าจะเอาเงินมาให้กูอีกคอยสิบ่ว่าอ้อมค้อมหลายเด้อกำนันหนี้สินทั้งหมดที่ยืมไปซื้อข้าวสายพันธุ์ตุรกีในปีก่อนรวมทั้งดอกเบี้ยแล้วถึกอยู่ 380,000 มื้อนี้ผมมาทวงทันทีที่กำนันแย้มได้ยินคำว่าทวงรอยยิ้มของเขาก็หายไปทันทีดังกับเวทมนต์โอ้เสียเอ้ยช่วงนี้เขาตุรกีมันราคาลงขอผ่อนผันแน่แต่ข่อยมีข้อเสนอใหม่หนี้สินทั้งหมดจะเป็นศูนย์จะแถมเงินสินสอดให้อีก500,000แลกกับลูกสาวของกำนันต้องแต่งงานกับลูกชายของผมกำนันแย้มอ้าปากด้วยความตกใจครับที่ได้ยินข้อเสนอของเสียกาแต่ที่ตกใจนั่นหมายถึงตะลึงในข้อเสนอที่หอมหวานของเสียกากำนันแย้มบ่รอซ่าตอบตกลงทันทีตกลงเลยครับเสียผมจะยกอีปอบให้ไปเลยปอบที่ได้ยินเรื่องเล่าบทสนทนาทุกอย่างก็ตกใจมากและเสียใจมากเขารีบหนีออกจากบ้านวิ่งไปตามถนนหนทางมุ่งไปย่างเส้นทางเลื่อนของจอยแต่แล่นไปบ่ทันฮอดก็พบว่าจอยเดินผ่านมาทางนี้พอดีพี่จอยช่วยปอบด้วยอีพ่อเขาสิขายปอบ
เขาสิขายปอบให้มาร์คแฮนซัม หาจอยโมโหขึ้นทันทีเมื่อได้ยินคำนั้นเขารีบวิ่งไปที่บ้านของกำนันแย้มทันที ท่านกำนันครับ เห็นจักสิบ่ได้นะ เอามาจะใช้มา ไป เอา มี แถ สี วนี้ น้ำกำนันวะเอ๊ะอ้าวมึงเป็นพ่อมันติ อุ้ยจุกน้องปอบบ่ได้ฮักมังแหนซ้ำปอบฮักผมพวกเราสองคนเป็นแฟนกัน ฮึแม่นบ่ เอ้าไปเป็นต้นไหนวะ บักจอย โตกล้าดีจังไดโตดูสภาพโตสิ มีปัญญาเลี้ยงลูกสาวข่อยได้บ่ลูกแฮนซัมเขามีหอนรถกระบะคันโก้ มึงได้มีอีหยังมีแต่รถอีตอเก่าๆฮะ น่าเด้อ ผมมีสองมือครับกำนันและผมสัญญาว่าจะหาเงินมาเลี้ยงปอบให้ได้ ได้ ถ้าหักกันได้ข่อยก็สิให้โอกาส คือเฮาซั่น หาเงิน500,000มาหาเงินมาแล้วเอามากองไว้ต้นหน้าข่อยจะให้โอกาส3 วัน ถ้าเจ้าเฮ็ดได้ข่อยกำนันแย้มสิยอมยกลูกสาวให้ แต่ถ้าหากเฮ็ดบ่ได้ปอบต้องแต่งงานกับแฮนซัมทันที จอยยื่นตัวซ่าเมื่อได้ยินขอเสนอของกำนันแยม เงิน500,000ภายใน3 วันสำหรับอาชีพสาวหน้าอย่างจอย มันแทบเป็นไปบ่ได้ แต่ว่าจอยกับบ่มีทางเลือกอื่นเลย จึงต้องตอบตกลงตามขอเสนอของกำนันแยม ตกลงครับกำนันในอีก3 วัน ผมจะหาเงิน500,000ให้ได้ ไอ้สาวหน้าขี้โมอย่างมึงทำได้500ก็หรูแล้ว เสียกาและแฮนซัมยิ้มย่อเย้ยจอย พวกเขาหู้ดีว่าขอเสนอนี่มันเป็นไปบ่ได้สำหรับจอย จึงลงใจและยอมให้ทำตามขอเสนอของกำนันแยม อ้ายน้องบ่อยากแต่งกับเขานะ แต่ว่าเงินตั้ง500,000ภายใน3 วัน มันยากเกินไปสำหรับสาวหน้าอย่างเฮาอ้ายบ่ต้องลำบากเพื่อน้องก็ได้ บ่ได้ดอกน้อง ถึงว่ามันจะลำบากขนาดใดถึงตายไอ้ก็ยอม ดีกว่าให้น้องไปเป็นของมาแหนซ้ำจอยยืนยันคำเดิมกับปอบครับ ถึงว่าเงินนั่นจะหายากเย็นสำใด แต่การที่ต้องยอมเสียปอบไปให้เขา มันยอมทำใจยากกว่าสำหรับจอย แฮนซัมและเสียก้ามองจอยเดินจากไป ด้วยสายตาของผู้ชนะ แต่ว่าด้วยความโหดของแฮนซัมแล้ว คงบ่ปล่อยให้จอยทำภารกิจสำเร็จได้ง่ายๆ ถึงว่ามันจะสำเร็จยาก แต่ใช่ว่าจะเป็นไปบ่ได้ด้วยความบ่ประมาทของแฮนซัมจึงเว้ากับพ่อไปว่าป้าฮู้นะว่าต้องเฮ็ดจังได มันหาเงินบ่ได้ง่ายๆดอกคอยดูพ่อหูจักทุกคนในหมู่บ้านนี่ นั่นแหละครับ เสียกระปอมกล้าบ่ได้เป็นคนธรรมดา นอกจากมีเงินแล้ว เขายังมีอำนาจหูจักทุกคนในหมู่บ้านนี้ และนี่ก็คงจะดูเหมือนว่า การทำภารกิจของจอยจะยากขึ้นคูณ2 และเรื่องเล่าวต่อไปจะเป็นแบบใด จอยจะหาเงิน500,000ได้หรือบ่โปรดติดตามต่อไป